ยังว่าอยู่ดิจะปิดหน้าต่างก็กลัวจะร้อนบรรยากาศเหมือนนี่เลยวะโอ้อะไรวะเหมือนสายแม่น้ำเลยอ่ะสายแม่น้ำเลยเอ๊ะนั่นอะไรเดี๋ยวลงไปเคลียร์ดีกว่าพี่เอางั้นเลยเหรอเดี๋ยวมันจะลากเขาเดี๋ยวกรรมจริงๆพี่อะไรอีกอะหมดละอะไรอีกอะไม่น่ามีอะไรละนะความรักความเมตตาหิวความศรัทธาความมั่นใจอะไรว่าโอ้มีของฝากด้วยโอ้ขอบคุณมากผ่านเลยนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนานๆเข้าทีไม่รู้ไอ้ที่โดนต้องที่อยู่ใครรู้ไม่โดนนะก็ยิงน่าจะไม่โดนไม่ขบวนรถเก็บสวยเหรอต้มเก็บดีเขาแรกมันก็เนี่ยแหละงงเว้ยอยู่ต้มมันกันอะไรวะครับขอบคุณมากเป็นจะบอกถามว่าอะไรอีกเลยอ๋อเมื่อกี้เดินออกมาโบกมือเหรอเดินคนนี้ขนเข้าไปเมื่อกี้เราเดินออกมาโบกมือไปเอาต้มมาให้ไอเราก็งงเพิ่งไปนี่รออะไรก็กี่สามมันต้องหมดแล้วนะว่ะแต่พี่เขาไปเอาต้มมาให้ยอดเสียงเว้ยมากันเสียงที่โดนดีจริงๆเว้ยเห็นไหมมากับผมว่าอิ่มท้องนี่ส้มก็มีง้อก็มีนี่พี่คือต้องแกะฝากด้วยดูใจเย็นเดี๋ยวกินเดี๋ยวค่อยกินกันกินเข้าไประวังมะขามเทศรอดขาด้วยนะต้มแกงโดนของมาว่าแถวนี้ไก่ต้มทั้งตัวไหมล่ะพี่เฮ้ย2 ตัวเนี่ยตัวเดียวเฮ้ยนั่นไง